สวัสดีครับในคลิปนี้ก็จะมาสอนในท่อนที่เป็นลายกีตาร์เมโลดี้ในท่อนฮุกของเพลงฤดูนะครับเป็นของวง Deft ผมไม่แน่ใจว่าชื่อวงผมอ่านถูกหรือเปล่าฤดู Cycle of Love ครับที่ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับในท่อนฮุกที่ผมจะสอนเนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับนิดเดียวผมชอบเมโลดี้ท่อนนี้พอเล่นกับเพลงก็ดูรู้สึกสนุกดีครับประมาณนี้กันนะครับก็วิธีการเล่นก็ใช้สไลด์เป็นหลักครับก็คือลูกนี้ครับเฟรตที่14ครับเป็นโน้ตดีครับจะเล่นอย่างไรครับประมาณ2ชุดครับแล้วก็รอบที่3จะไม่เหมือนกับรอบที่2กับรอบที่1ที่ได้ลายหนึ่งรับเข้ามาแม้ฉันเป็นคอร์ดดีครับเล่นเหมือนเดิมรอบหนึ่งแล้วก็จบแค่นี้ครับเอาลองเอาลูกนี้ไปเล่นนะครับสำหรับคนน้องๆที่ชอบเพลงนี้โดยเฉพาะแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบอยากจะเล่นให้จบเพลงเลยนะครับผมก็เขียนแทบไว้ทั้งเพลงเลยถ้าใครสนใจก็ยังไงก็ลองอินบ็อกซ์เข้ามาถามได้เลยครับก็จะมีในแท็บทั้งเพลงแล้วก็วิดีโอคลิปที่อธิบายเล่นคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเพลงนี้จริงๆนะครับก็ยังไงก็ลองทักเข้ามาถามในเพจ Facebook ผมได้เลยครับผมก็ในคลิปนี้ก็เป็นน้ำจิ้มครับไปฝึกเล่นๆดูนะครับครับสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม